ชั่นบริษัทเครื่องทำบิงซูนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีสำหรับใครที่กำลังต้องการเปิดร้านขายบิงซูดูแลให้คำปรึกษาครบวงจรแบบ One Stop Service บริษัท VPC Group จำกัดนั่งร้านแบบเหล็กแข็งแรงทนทานโรงพยาบาลเจ้าพระยาสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าศูนย์แพทย์เฉพาะทางที่คืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาและบริษัท CP Photon Cell จำกัด Photon The Future of Truck นวัตกรรมยานยนต์เพื่อการพาณิชย์สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าทุกคนครับขอเสียงหน่อยอยากจะขอให้ทุกคนอยู่บนสเตจไม่ได้มันเสียงเพื่อร่วมพิธีอันเป็นเกียรตินี้นะครับผมให้กับประธานสโมสรคนสวยของพวกเราและร่วมกันดีใจกับแมตช์นี้ครับ 3-0 แม่ช่างเป็นอารมณ์ของการดีใจแบบต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่านี่คือการส่งท้ายเล็กที่1ของแฟนบอลท่าเรือที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีพิธีการเพื่อจะอำลาประธานสโมสรการท่าเรือ FC มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำอย่างเป็นทางการขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานสโมสรการท่าเรือ FC มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำพร้อมด้วยทีมบริหาร ไม่เป็นไรเห็นไกลๆยังสวยกว่า สตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่และนักเตะทุกคน มันต้องมีบัตรสื่ออะไรก็ทัดเอาไปยืนตรงนู้นเดินตรงที่เรายืนกันเลย Orası. İsmin Madam Pen. ใช่ Son tane like. คนใหม่ ขอเชิญ ผู้บริหาร ผู้เขียนทุกท่านนะครับที่ตั้งใจวันนี้จะมาส่งกำลังใจและมาดามแป้งนะครับผมขอเชิญที่กลางสนามเลย จะเด็ดกันออกมานะจะเด็ดกันออกมาในสนาม สตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่และนักกีฬาทุกคนนะครับ ถ้านี่จ่าเด็ดเลยอ่ะจ่าเด็ดสุขภาพ พี่ๆน้องๆชาวท่าเรือทุกคนนะครับยังอยู่บนสแตนเพื่อร่วมพิธีอันเป็นเกียรตินี้นะครับ8 ปีนะครับผม9 ฤดูกาลที่มาดามแป้งเป็นผู้นำครอบครัวของพวกเราและช่วยให้พวกเราฝ่าฟันทุกอุปสรรคมาได้ วันนี้เป็นวินาทีที่ท่านจะไปทำหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาส่งใจพร้อมๆกันนะครับผมทุกท่านครับ และนาทีนี้ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้กล่าวอะไรกับพวกเรานะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ ค่ะก็กราบเรียนพี่น้องแฟนบอลนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องขอบคุณนักเตะของเราทุกคนสตาฟโค้ชทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้จะเห็นนะคะว่ามีนักบอลเก่าๆที่เคยอยู่มาอีกหลายคนเชิญเข้ามาในสนามเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้เล่นคนที่ 12 แฟนบอลท่าเรือนะคะว่าช่วยเชียร์ทำให้เราเก็บ3 แต้มที่งดงามก่อนที่จะปิดเลขวันนี้ได้นะคะก็แป้งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2558 เป็นวันแรกที่แป้งมารับตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือนะคะ ก็ตั้งใจที่จะทำฟุตบอลอาชีพชายหลังจากนำบอลหญิงไปบอลโลกที่มาเลือกท่าเรือก็เพราะว่าเป็นทีมที่มีแฟนบอลที่เหนียวแน่นตอนแรกคนก็บอกเหมือนกันนะคะว่าจะทำได้ยังไงเป็นทีมที่มีแฟนบอลเชียร์แบบดุดันเชียร์แบบฮาร์ดคอร์เชียร์แบบใจตองลงบนสนามนั่นน่ะเวลาเกือบ9 ปีที่ผ่านมานะคะก็ได้สัมผัสได้นะคะถึงได้ไงตองกวินธรรมจักรจานันท์นะ เราปีแรกได้ทำตกชั้นลงไปนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นชั้นมาภายในปีเดียว ขึ้นชั้นมาโดยโค้ชเซอร์เจเด็ดที่อยู่ตรงนั้นนะคะเขาเรียกจะเด็ดไว้ก็เพราะว่าจะเด็ดอะไร เรา เราเล่น มี ขึ้น ทั้ ชั้ ง น สุ ได้ ขทั้งทุกข์นะคะในสนามแห่งนี้สนามเราอย่างที่พูดนะคะ เราไม่ใช่แค่สนามบอลที่ไม่อยู่แค่นี้นะคะ แต่เราหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่
นักบอลไม่ว่าทีมจากไทยหรือที่อยู่ปัจจุบันแฟนบอลไม่ว่าแฟนบอลนี่ต้องบอกว่าอยู่มายืนยาวนะคะเราคงจำทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้นะคะทุกสุขตลอด8 ปีที่ผ่านมา การจากไปของแฟนบอลที่รักที่ของเรา5 คนที่ประสบอุบัติเหตุในแมตช์ที่ไปเล่นบอลถ้วยที่หนองบัวนะคะน้ำมิ่งส้มขนุนนะคะและอีก2 คนแล้วก็แฟนบอลอีกท่านหนึ่งนะคะที่บาดเจ็บก็กลับมาได้นะคะรวมทั้งหลักฐานเหตุการณ์อีกมากมายนะคะเหตุการณ์ต่างๆ ใช่ไงที่ว่า เหตุการณ์ต่างๆถึงแม้ในยุคของแป้งนะคะ เราจะไม่เคยได้แชมป์ไทยลีก ก็มือไม่นิ่งมันจะชัดได้ไง แต่ก็มีความภูมิใจนะคะที่เราก็ได้แชมป์ FA มาครั้งหนึ่งแล้วก็เรายังได้สิทธิ์ไปเล่น ACL ถึง4 ครั้งด้วยกันนะคะก็ถึงแป้งจะอำลาจากตำแหน่งประธานสโมสรนี้ไปนะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของแป้งนะคะ โอ้ยเขารักจะตายที่เขาไม่ได้ทำมาแบบแค่ PR แม่เขาตั้งใจทำคุ้มมาขนาดเนี้ย ที่แป้งจะไปทำที่ในอนาคตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็คงจะเริ่มต้นที่ท่าเรือและก็จบลงที่ท่าเรือแต่เพียงที่เดียวขอบคุณนะคะแฟนบอลทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์คนติดทำงานนะคะฝากถามถึงแฟนบอลทุกคนนะคะว่าจะอยู่ได้อยู่ไกลที่ไหนนะคะว่าแป้งมีความผูกพันมากแล้วก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะตลอดเกือบ9 ปีที่ผ่านมานะคะเป็นความสุขความศรัทธาความเลื่อมใสที่ไม่สามารถจะหาจากที่ไหนได้นอกจาก ก็เป็นปีแรกที่ชนะบุรีรัมย์ตั้งแต่มาดามแป้งเข้ามา เป็นปีแรกที่ชนะบุรีรัมย์เป็นนัดแรกที่ชนะบุรีรัมย์ปีนี้เราถือว่าครบเลยปลดล็อกครบ 9 ปีได้1 ถ้วย วันนี้นะครับ ได้1 ถ้วย เรามีตัวแท นะบุรีรัมย์ที่ไม่เคยชนะมาเลย สโมสรการท่าเรือ FC นะครับผมจะขออนุญาตกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับคุณแป้งก่อนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ในไทยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ก็สวัสดีนะครับก่อนก็ ก่อน ประกรณ์ เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนด้วยกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็อยากขอบคุณพี่แป้งครับที่ตัดสินใจมาเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ก็คอยมาร่วมทุกข์ร่วมสุขคอยรักคอยดูแลแล้วก็เอาใจใส่นักฟุตบอลสตาฟทีมงานแล้วก็รวมถึงแฟนๆชาวท่าเรือทุกคนเป็น ก่ อ อน ย่าง ที่ ดี นี่ เมื่อ ไทย ก่อน แล้ว กวินเหรอ ในฐานะที่บอลเป็นน้องที่เคารพและรักพี่แป้งนะครับ ก็ขอให้พี่แป้งประสบความสำเร็จกับงานที่จะทำต่อไปในวันข้างหน้าพี่แป้งเป็นคนที่เก่งและเป็นคนมีความสามารถผมเชื่อว่ามันจะทำออกมาได้เป็นอย่างดีครับสุดท้ายก็ผมเชื่อว่าพี่แป้งจะยังคงรักจะยังคงคิดถึงและก็จะยังคงอยู่เคียงข้างพวกเราและชาวท่าเรือตลอดไป ส่วนพวกเราก็จะรักคิดถึงและอยู่เคียงข้างพี่แป้งตลอดไปเช่นกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมและก็ต้องขอมี บริหาร ท่นหนึ่ง นะ นะครับผมเป็นตัวแทนผู้เล่นคนที่ 12 นะครับของสโมสรการท่าเรือ FC ขอเชิญคุณต๋องครับ ต๋อง สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีพี่แป้ง วันพวกเราอ่ะเกือบจะไม่มีทีมเชียร์แล้วนะ มีพี่แป้งเนี่ยเหมือนนางฟ้าที่ลงมาแบบทำให้เราได้อยู่ตรงที่ตรงนี้พี่ พวกเราขอบคุณแล้วก็ไม่ว่าพี่จะเหนื่อยหรือพี่จะท้อไปที่ไหนอ่ะที่นี่ก็พร้อมที่ต้อนรับพี่เสมอขอให้พี่ไปถึงจุดดีแล้วก็ขอประสบความสำ เป็น เร็จ โกก่อนหน้านี้ ขอบคุณมากครับผม เซฟลงเซฟ และวินาทีต่อไปนี้ ก็คงเป็นวินาทีของพวกเราทุกคนทั้งสนาม ที่จะได้ร่วมกันร้องเพลง เพื่อที่จะได้ส่งกำลังใจ แทนคำขอบคุณตลอด 8 ปี 9 ฤดูกาล 3,238 วัน
ที่พวกเรามีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำสับเป็นประธานสโมสร และวินาทีนี้ขอให้พวกเราช่วยกันร้องเพลงดังๆจากหัวใจเชิญคุณต๋องนำครับ จากวันนี้จะมีเราและนายน้อง จดจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกันไปขึ้นเรือ รวมทางไม่มีไว้วันเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไปอีกทีหนึงจากวันนี้จะมีเรา เราและนายจดจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน อาที่แล้วจะมีนายรวมทางไม่มีไว้วันเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไปเพลงนี้นะฮะขอดังๆนะฮะพวกเราคือสิ่งอยู่อย่างสิ่งพวกเรามีอำนาจแต่นำเงินไม่เคยยอมแพ้ลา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 
สุดท้ายพวกเราคือสิ่งอยู่อย่างสิ่งไม่เป็นใครพวกเรามีตำนานแต่นำเงินไม่เคยยอมใครลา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 
เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกันที่หน้าโซน C นะครับ รบกวนทุกท่านเดินไปที่หน้าโซน C นะครับผม ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ทั้งแขกผู้มีเกียรติแกนนำแฟนบอล สตาฟโค้ช นักเตะ ปัจจุบัน และอดีตนักเตะอดีตทีมโค้ชนะครับผม ขออนุญาตเรียนเชิญที่หน้าสแตนโซน C เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับผม และเดี๋ยวจะเชิญคุณแป้งมาถ่ายรูปด้วยกัน ขอเจ้าหน้าที่ช่วยจัดหน่อยนะครับ หันหน้าไปทางโซน A นะครับเรียนเชิญทีมสตาฟโค้ชและนักเตะทุกคนครับ เดี๋ยวเราเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย เชิญเลยครับผม เชิญทุกคนเลยนะครับ เชิญทุกคนประจำที่ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับ เชิญเลยนะครับสตาร์โค้ชนักเตะเทคกับโค้ชโตฟิชเชิญเลยครับ เชิญ ต่อแม่งร่างกายเป๊ะอ่ะ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ
เดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับ สักครู่นะครับผม น้องมาดามไปนู่น ไปนำไปนู่นมาดาเดินรอบสนามเลย มาดามไปถ่ายรูปก่อนแล้วไปเดินก็ได้คนเดียว ของเยอะของเยอะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเดินครับผม เดี๋ยวเดินพบทุกคน เดี๋ยวเดินพบทุกคนนะครับแป๊บนึงนะครับ โอลิมปิกไปไหน นี่ไงครับ ไปไหนหยุด อ้าว ไม่จับ ทีมชาติ อ๋อทีมชาติ สมาคม สมาคมไทยลีก ไทยลีก แอนโซซีครับผม ใช่ สมาคมไทยลีก ชูภาพเป็นคอขึ้นสูงๆครับ ใช่ พร้อมนะครับ1 2 3 ขอเฮดังๆเลยครับ ข้างล่างสตาร์โค้ดขอเฮหน่อยครับ1 2 3ครับผมโอ้โหคราวที่แล้ว 4-1 วันนี้ 3-0 ครับผมขอเฮดังๆเลยครับ เฮดังๆให้กับการปิดเลขนี้ และเฮดังๆให้กับประธานสโมสรของเรานะครับผมสุดยอดครับ ตอนนี้เราขึ้นอันดับ 2 ของไทยลีกครับเป็นการส่งท้าย เป็นกำลังใจให้มาดามแป้งจริงๆเลยครับผม1